9 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณมีวุฒิภาวะที่ดี 1. คุณไม่สนุกกับบทสนทนาซุบซิบอีกต่อไปแล้ว 2. คุณเห็นการนอนสำคัญกว่าการออกไปท่องราตรี 3. คุณรู้จักอภัยได้มากขึ้น 4. คุณเปิดใจมากขึ้นและไม่ด่วนตัดสินใจอะไร 5. คุณไม่บังคับให้ใครมาเห็นด้วยกับคุณ 6. คุณเลือกที่จะเงียบมากกว่าการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์ 7. คุณเลิกจมกับเหตุการณ์ในอดีตและไม่คิดมากกับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง 8. คุณรู้ว่าเวลาสำคัญกว่าเงินทองแต่ก็วางแผนทางการเงินอยู่เสมอ 9. คุณตัดความสัมพันธ์กับ Toxic People ฝากกดหัวใจและกดติดตามแล้วจะได้ไม่พลาดข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตนะครับ